สวัสดีครับแฟนเพจนิยสารมอเตอร์ครอสแล้วก็แฟนช่อง YouTube Channel ของเรานะครับผมกำลังอยู่ที่เมืองพัทยาครับกับรถที่เป็นที่จับตามองมากๆในตอนนี้ก็คือ Honda All New Forza 300 นั่นเองครับ All New Forza 300 นั้นเป็นโมเดลใหม่ของ Honda ที่มีการพัฒนาจากโมเดลที่แล้วขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับนั่นคือมีการเปลี่ยนโครงสร้างไปเลยนะครับบอดี้ตัวเก่าก็โละทิ้งไปนะครับเขียนบอดี้ขึ้นมาใหม่นะครับสร้างเฟรมขึ้นมาใหม่เพื่อให้รองรับกับโฉมใหม่ที่วางจำหน่ายในตอนนี้นั่นเองนะครับ All New Forza ตัวนี้ครับมาพร้อมจุดเด่นหลายอย่างนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมได้รับมันมาจากบริษัท AP Honda เนี่ยผมได้ตัดสินใจว่าผมจะนำมันมาทดลองขับขี่ใน2รูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองนะครับกับการใช้งานในสภาพจราจรที่เป็นการทัวริงท่องเที่ยวนะครับซึ่งรถ Big Scooter เนี่ยก็จริงๆแล้วออกแบบมาให้ตอบโจทย์ได้ทั้ง2แบบนั่นเองครับอย่างแรกเลยนะครับที่รู้สึกได้คือ All New Forza 300 เนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับจากการออกแบบมิติใหม่นะครับมีระยะฐานล้อที่สั้นลงนะครับแล้วก็ระยะมุมองศาเลี้ยวเนี่ยก็ลดลงมาเป็นเหลือแค่ 26.5 องศานั่นเองครับระยะเทรลก็ลดลงมาครับดังนั้นความคล่องตัวในการหักเลี้ยวแล้วก็มุดหลบสภาพจราจรเนี่ยก็สามารถหักหลบได้ง่ายมุดง่ายนะครับอันนี้มองภายนอกว่ารถใหญ่น้ำหนัก182 กิโลกรัมก็จริงแต่ว่าเวลาที่ใช้งานจริงๆในเมืองเนี่ย All New Forza 300 ตัวนี้ก็ไม่ได้สร้างปัญหาในการขี่ในท่ามกลางจราจรที่ติดขัดนะครับก็มีความคล่องตัวค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่านอกจากลดน้ำหนักน้อยลงกว่าเดิม12 กิโลกรัมนะครับบอดี้สั้นกว่าเดิมนะครับพาร์ทต่างๆเนี่ยก็มีความแคบลงนะครับดังนั้นความเพรียวมากขึ้นในขณะเดียวกันความสูงท้องรถก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมประมาณ3 เซนนะครับดังนั้นเวลาที่เราใช้งานเนี่ยการพลิกการเพลียวหรือว่าการเข้าโค้งเนี่ยผมว่าเข้าโค้งได้ดีนะครับทำได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ Riding Position ของ All New Forza 300 เนี่ยก็ออกแบบมาในกึ่งสปอร์ตนะครับเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นสปอร์ตกับทัวริงเข้าอย่างลงตัวครับการเลื่อนตำแหน่งวางเท้าต่างๆเนี่ยช่วยให้ปรับท่าการขับขี่ได้ตามสภาวะการที่เหมาะสมเช่นการขี่ความเร็วสูงเนี่ยผมก็เลื่อนตำแหน่งวางเท้าไปข้างหน้าแล้วก็การขับขี่ในช่วงลองรันเนี่ยขี่ทางไกลๆยาวๆเลยนะครับก่อนจะถึงจุดพักเนี่ยตัวคนกับเท้าเนี่ยได้ค่อนข้างจะสบายนั่นเองครับAll New Forza 300 นั้นยังใช้เครื่องยนต์กับชุดคลัตช์ชุดเดิมนะครับแต่มีการปรับเรื่องของห้องอากาศที่เข้าครับปรับหม้อกรองครับมีการปรับเรื่องของ ID นะครับเข้าไปแรงม้าอาจจะเท่าเดิมก็จริงนะครับแต่แรงบิดนั้นมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับดังนั้นการออกตัวการชูดคันเร่งต่างๆการเร่งแซงต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับติดมือมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเลขแรงม้าที่ให้มา 24.8 แรงม้าเนี่ยวันนี้ออกมาวิ่งทำความเร็วท็อปสปีดได้อยู่ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ความเร็วในช่วงที่ผมว่าขี่สบายๆกำลังแบบเดินทางได้ดีก็อยู่ที่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งอยู่ที่ประมาณ 7,000 รอบซึ่งตรงนี้เป็นการใช้งานที่คนทั่วไปก็ใช้งานกันนะครับสำหรับการวิ่งท็อปสปีดตลอดเวลาเนี่ยอยู่ที่ทักษะของนักบิดแต่ละคนแล้วกันตรงนั้นนะครับเจเนอเรชันใหม่ของ All New Forza 300 นะครับก็อยู่ที่การดูแลในส่วนของบอดี้พาร์ทให้มีความคมมากขึ้นนะครับมีความเป็นสปอร์ตในขณะเดียวกันก็มีความหรูหรานะครับด้วยระบบไฟที่มาเป็นแบบ Full LED เลยครับรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับเป็น Full LED ทั้งหมดมีความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ดีในขณะเดียวกันซึ่งผมได้ทดลองใช้งานในช่วงกลางคืนนะครับเพราะว่าชุดไฟต่ำของ All New Forza 300 ที่มาจากโรงงานเนี่ยก็มีความต่ำเนี่ยพอดีเลยไม่มีการกระดกสูงขึ้นมาแยงตาเพื่อนร่วมทางที่สวนมานะครับแล้วก็ไฟสูงก็ทำงานได้ในตำแหน่งที่พอเหมาะเลยนะครับอันดับต่อมานะครับระบบหน้าปัดเรือนไม้นะครับ All New Forza 300 เนี่ยมีการใช้หน้าปัดแบบไฮบริดนะครับซึ่งผสมผสานระหว่างการใช้เข็มอนาล็อกกับการใช้หน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นเข็มบอกความเร็วบอกระยะกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับฝั่งขวาก็เป็นตัววัดรอบนั่นเองนะครับ
ส่วนตรงกลางที่เป็นดิจิตอลเนี่ยคำนึงถึงการใช้งานที่มีประโยชน์นะครับ Honda ได้วางตัวเกจวัดน้ำมันไว้ด้านบนฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาก็เป็นวัดอุณหภูมิครับต่ำลงมาเป็นตัวทริปครับแล้วก็ฝั่งขวาของทริปก็เป็นตัวผมเช็คไว้เป็นเอเวอเรสต์นะครับว่าการขี่ของผมเนี่ยใช้น้ำมันสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับซึ่งทริปนี้ผมใช้น้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของผมเนี่ยทริปนี้นะครับก็ใช้ไป 33.1 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยนะครับแล้วลงมาก็ผมก็เช็คเป็น total ไว้คือระยะทางรวมนะครับแล้วก็สัญญาณต่างๆนะครับที่เป็นสัญญาณไฟก็จะวางไว้ด้านล่างนะซึ่งตัวนี้ผมว่าการออกแบบนี้มีการรีเสิร์ชมาอย่างดีว่านักขับขี่ที่ใช้งานรถเนี่ยก็สามารถมองสัญญาณได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนั่นเองนะครับที่สำคัญครับ All New Forza 300 ใหม่นะครับก็ยังมีระบบที่เรียกง่ายๆว่า Traction Control นะครับซึ่ง Honda เรียกว่า SSTC นั่นเองครับเป็นระบบที่ช่วยตัดการทำงานของล้อในกรณีที่ล้อหลังเนี่ยมีอาการเร็วกว่าล้อหน้าครับดังนั้นการเปิดระบบนี้ไว้ก็จะช่วยแก้ปัญหาตัวนี้ได้ซึ่งวันนี้ผมก็เปิดมาตลอดนะครับแต่ว่าระบบ traction control ของ Honda ก็สามารถปิดได้โดยใช้สวิตช์ทางแฮนด์ฝั่งซ้ายนั่นเองครับสามารถกดแช่แล้วก็ปิดได้เลยครับสัญญาณการปิดก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาถ้าเราปิดแล้วนะครับประการต่อมาครับวันนี้ผมได้ทดลองสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือระบบเบรก ABS แบบ2 Channel นั่นเองครับ ABS ของ All New Forza 300 เนี่ยตอบสนองการใช้งานได้ค่อนข้างจะฉับไวนะครับทันใจแล้วก็เบรกได้นิ่งสนิทมั่นใจได้เลยจริงๆครับอันนี้ผมฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่าคนที่ใช้งาน ABS เนี่ยการใช้งานต้องกำให้เต็มนะครับกำ4 นิ้วเลยครับให้ล็อกเลยปกติถ้าไม่มี ABS รถจะล็อกแต่ถ้ามี ABS ปั๊บรถจะไม่มีการเบรกล็อกแต่ทำให้เราหยุดได้พอดีโดยที่มีเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับฟังก์ชันประการถัดมาที่ใช้งานได้เวิร์กจริงๆครับวันนี้ทดลองมาวิ่งทางไกลนะครับถ้าขี่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยรู้สึกมากแต่พอวิ่งทางไกลเนี่ยตัวชิลบังลมที่เป็นใบใหญ่แล้วก็เป็นปรับด้วยระบบไฟฟ้าซึ่งมีความสะดวกมากครับอย่างเช่นเราขี่อยู่เนี่ยเรารู้สึกว่ามีลมมาปะทะร่างกายเยอะเราสามารถปรับชิลบังลมด้วยสวิตช์ด้านฝั่งซ้ายที่เป็นดันเลื่อนขึ้นมาเนี่ยครับชิลบังลมก็จะเลื่อนขึ้นมาครับบังลมให้เราทำให้เราไม่ต้องต้านลมปะทะมากนักนะครับประการถัดมาคือระบบกระจกมองข้างนะครับสามารถปรับระยะของกระจกมองข้างได้แบบรถยนต์เลยนะครับแล้วที่สำคัญคือกระจกมองข้างเนี่ยนอกจากจะมีมุมมองที่กว้างมองง่ายแล้วก็ความเร็วสูงก็ไม่มีอาการสั่นแล้วเนี่ยยังสามารถพับกระจกเข้ามาได้ด้วยนะครับคือพับแบบนี้เลยครับง่ายมากนะครับการพับกระจกมองข้างของ Honda Forza เนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้งานในท่ามกลางการจราจรหนาแน่นจริงอย่างเช่นใช้งานในเมืองหลักๆเนี่ยบางคนบอกว่าเบื่อที่จะโยกไปโยกมาพับกระจกดีกว่าก็ใช้งานได้สะดวกพับง่ายนะครับช่องชาร์จไฟของ All New Forza 300 เนี่ยก็ใช้ซ็อกเก็ตแบบที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับก็เสียบไปแล้วก็เสียบ USB แล้วต่อสายมาชาร์จสมาร์ทโฟนเราค่อนข้างสะดวกนะครับ All New Forza 300 นั้นให้สมาร์ทคีย์มานะครับมีฟังก์ชันที่ใช้สมาร์ทคีย์ทำงานหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบาะนั่งนะครับการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับซึ่งทั้ง2 อย่างเนี่ยทำได้อย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็การค้นหาตำแหน่งรถสามารถกดปิ๊บค้นหาตำแหน่งรถได้นะครับแล้วก็ระยะของการยืนของเราเนี่ยประมาณเมตรนิดๆนะครับอยู่ใกล้รถประมาณเมตรกว่าๆก็ระบบข้อดีของ All New Forza 300 คือมันให้สัญญาณไฟมาในแบบรถบิ๊กไบค์หมดเลยครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินฮาซาร์ดนะครับแล้วก็ไฟขอทางนะครับไฟสูงต่ำต่างๆเนี่ยก็คือมาครบครันเลยนะครับสำหรับคนที่ออกทริปบ่อยๆเนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์นั่นเองครับถังน้ำมันของ All New Forza 300 ครับมีความจุถึง 11.5 ลิตรนะครับแล้วก็การสั่งงานเปิดฝาถังน้ำมันก็อย่างที่บอกครับก็สามารถกดปุ่มตรงข้างๆสมาร์ทคีย์ฝาถังด้านล่างก็จะเปิดขึ้นมาแล้วเราก็เอื้อมมือไปบิดเกลียวแล้วก็เติมน้ำมันได้เลยครับผมเติมน้ำมันจากกรุงเทพมาประมาณ300 บาทนะครับวิ่งมาถึงพัทยาเนี่ยระยะทางวิ่งไป215 กิโลใช้น้ำมันไปแค่ครึ่งถังนะครับดังนั้นถังน้ำมันใบนี้ครับ11.5 ลิตรเนี่ยก็สามารถการันตีการเดินทางเนี่ยน้อยๆเนี่ยผมว่าก็ประมาณ400 กิโลเมตรได้นะครับประการถัดมาที่อยากพูดถึงของ All New Forza 300 คือระบบช่วงล่างนะครับซึ่งช่วงล่างเนี่ยโชคหน้าก็เป็นเทเลสโคปิกปกตินะครับขนาดแกน33 มิลลิเมตรนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นโชคอัพสปริงแบบคู่นะครับก็สามารถปรับสปริงพิโลได้7เลเวลอย่างไรก็ตามครับผมมีข้อสังเกตของระบบช่วงล่างโดยเฉพาะโชคหน้าของ All New Forza 300 นิดนึงว่าช่วงหน้าชุดนี้ครับเดิมๆมันก็ยังมีอาการกระด้างอยู่พอสมควรนะครับข้อสังเกตประการถัดมานะครับสำหรับ All New Forza 300 ก็คือสำหรับรถคันนี้ที่ผมขี่มาวันนี้ครับเป็นรถเดโมที่ทาง AP Honda นั้นได้ตัดออกมาเพื่อจะใช้สำหรับการทดสอบของนักทดสอบทั้งหลายนะครับ
ผมก็พบว่าด้านหลังตัวล็อกเบาะที่มีระยะฟรีอยู่นิดนึงนะครับก็คือมีการหลวมนิดหน่อยตัวล็อกเบาะแต่ว่าพอตัวคนเรานั่งมาบนรถเนี่ยก็ไม่เกิดเสียงจากตรงนั้นขึ้นมานะครับสำหรับฟังก์ชันอีกอย่างที่ All New Forza 300 นั้นทำได้ดีครับก็คือพื้นที่ใต้เบาะนั่นเอง U-Box ใต้เบาะเนี่ยสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ถึง2ใบเลยนะครับผมทดลองแล้วก็ใส่ได้จริงๆด้วยนะครับมี particle กั้นสำหรับการวางอุปกรณ์แกดเจ็ตของเราหรือว่าการใส่กล้องถ่ายภาพลงไปในใต้เบาะเวลาที่เราขี่เที่ยวเนี่ยก็ทำได้สะดวกด้วยนะครับจุดที่ผมค่อนข้างจะชอบ All New Forza 300 อยู่ที่ฟังก์ชันที่ให้มาคือการมีขาตั้งคู่ที่ใช้งานได้ง่ายมากครับการออกแบบตำแหน่งของขาตั้งคู่เนี่ยช่วยสำหรับผู้ขับขี่ที่ตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยสามารถดึงรถให้ตั้งคู่ได้สำหรับการเซอร์วิสหรือการล้างรถต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับสำหรับราคาของ All New Forza 300 นะครับอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับเป็นราคาแนะนำจากบริษัท AP Honda จำกัดนะครับราคา 169,000 บาทเนี่ยกับออปชันที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ Full LED ทั้งหมดนะครับแล้วก็หน้าปัด LCD ดิจิตอลที่ครบเครื่องมี traction control นะครับมีระบบ ABS แบบ2 channel นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการตอบสนองของ All New Forza 300 ครับก็มีการตอบสนองที่ดีต่อการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกตัวที่ไม่มีอาการสั่นตอนออกตัวนะครับชุดคลัตช์ชุดนี้ก็มีการพัฒนามาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ขี่ความเร็วสูงก็ไม่มีอาการสะท้านมาที่แฮนด์นะครับ Honda นี่ใส่ใจการออกแบบพวกตุ้มปลายแฮนด์ต่างๆก็ให้มาไซส์ใหญ่มาเลยครับไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้คนที่มองหารถสกูตเตอร์ที่เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับเอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นใช้งานในเมืองหรือว่าการทัวริงเนี่ยให้ลองไปสัมผัส All New Forza 300 ด้วยตัวเองนะครับที่ร้านผู้จำหน่าย Honda ดูสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยในท้องตลาดขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ